เอาใจเขามาใส่ใจเราครับสมมติวันหนึ่งเราเป็นคนไข้คนนั้นเราก็อยากให้หมอแจ้งทั้งหมดกับเราว่าเราเป็นอะไรเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะทำแต่ณวันนี้เรายังไม่ได้ทำถ้าเรารู้ว่าเราเป็นอะไรเนี่ยเราจะได้มีการจัดสรรเวลาจัดการชีวิตตัวเองได้ถูกปกติแล้วเนี่ยเราคนไข้คนหนึ่งเข้ามาอย่างเงี้ยครับคือเราไม่ได้แค่แบบถามคำสองคำตรวจร่างกายจิ้มนิดหน่อยแล้วก็สั่งย้ายคนไข้ออกไปแต่ว่าเราสังเกตตั้งแต่เขาเดินเข้ามาในห้องเลยว่าการเดินเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างบุคลิกท่าทางเขาความกังวลความเครียดของเขาเป็นยังไงบ้างคือจริงๆเนี่ยแพทย์เราเนี่ยจะประเมินเนื่องจากเราตรวจคนไข้วันละเป็นร้อยครับเราก็จะมีประสบการณ์คนไข้ผ่านเรามาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนรายแล้วการที่คนไข้คนนึงเข้ามาคุยกับเราไม่กี่คำเนี่ยเราสัมผัสเขาได้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะแจ้งข่าวร้ายครับปกติเราจะมีการประเมินก่อนว่าคนไข้คนนี้เขาสามารถที่จะรับข่าวร้ายได้ไหมถ้าเกิดเราประเมินแล้วคนนี้โอเครับข่าวร้ายได้เราจะแจ้งกับเจ้าตัวคนไข้แต่ถ้าเกิดว่าเราประเมินแล้วเขายังไม่พร้อมที่จะรับข่าวร้ายเนี่ยเราก็อาจจะต้องคุยกับญาติสายตรงเขานะว่านั้นตอนนี้เราตรวจเจออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทางญาติอาจจะต้องร่วมกันดูแลรักษาเขาเนาะก็อาจจะต้องให้ญาติเนี่ยเป็นคนประเมินว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังเมื่อไหร่ครับแต่สุดท้ายเนี่ยยังไงก็ตามเราจะต้องแจ้งเจ้าตัวอยู่แล้วว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคอะไรบ้างนะครับเป็นระยะที่เท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับเอาใจเขามาใส่ใจเราครับสมมติวันหนึ่งเราเป็นคนไข้คนนั้นเราก็อยากให้หมอแจ้งทั้งหมดกับเราว่าเราเป็นอะไรเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะทำแต่ณวันนี้เรายังไม่ได้ทำถ้าเรารู้ว่าเราเป็นอะไรเนี่ยเราจะได้มีการจัดสรรเวลาจัดการชีวิตตัวเองได้ถูกเช่นแบบเราอาจจะต้องทำพินัยกรรมหรืออาจจะต้องอยากไปที่ไหนไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเราอาจจะมีญาติหรือมีลูกมีครอบครัวที่เราไม่ได้เจอหน้ากันมานานเนี่ยเราอยากจะเจอเขาอย่างเงี้ยครับหมอคิดว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องแจ้งคนไข้อยู่ดีเพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยเขาต้องรับรู้ว่าเขาเป็นอะไรแล้วเขาจะได้จัดการชีวิตตัวเองได้ครับแต่แค่จะแจ้งเลยหรือว่าอาจจะรอเวลานิดนึงให้เขาทำใจก็ตัวเคมีบำบัดเนี่ยมันก็คือเป็นสารเคมีที่เป็นสารพิษขนาดรุนแรงนะครับแต่ว่าเขาออกแบบมาแล้วว่าให้สารเคมีตัวนี้มันมีกลไกการออกฤทธิ์ยังไงทำลายเซลล์แบบไหนครับซึ่งเวลาให้เคมีเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะมีความจำเพาะระดับหนึ่งที่จะไปทำลายเซลล์ที่มีความจำเพาะแต่ว่าบางทีมันไม่ได้มีความจำเพาะสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์เนื้อเยื่อปกติเราเนี่ยก็จะโดนทำลายไปด้วยมันก็คล้ายๆกับเรื่องของถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนอาจจะเป็นระเบิดพอเราให้เคมีก็คือเหมือนไปบอมร่างกายทั้งหมดเลยแต่ว่ามันอาจจะไปบอมส่วนที่เหมือนอย่างเช่นแบบสงครามโลกครั้งที่2ที่ญี่ปุ่นไปทิ้งระเบิดโดนทิ้งระเบิดที่เกาะนะครับอันนี้แต่ว่ามันก็คือตรงเกาะนั้นหายไปเลยแล้วก็แอเรียรอบข้างเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ว่ามันโดนแค่เฉพาะในญี่ปุ่นมันไม่ได้กระจายออกมาถึงประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเคมีที่เราให้ไปมันให้เข้าสู่ร่างกายมันก็ทำลายจุดนั้นแต่ว่าเซลล์รอบๆข้างเนี่ยก็จะโดนไปด้วยเหมือนกันแล้วก็เซลล์ปกติทั่วร่างกายเนื่องจากเคมีเป็นให้การทางสายเลือดครับมันก็กระจายไปทั่วร่างกายเหมือนกันแต่ว่าคนไข้ที่แข็งแรงและฟิตหน่อยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้รับผลข้างเคียงเยอะมากเท่ากับคนที่อ่อนแอเพราะถ้าคนอ่อนแอเนี่ยเขารับไปปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะสู้กับเคมีไม่ไหวส่วนฉายแสงเนี่ยเป็นการจำเพาะลงไปอีกเพราะว่าเราก็จะกำหนดว่าแสงจะฉายแค่บริเวณนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีความจำเพาะเหมือนจำกัดแอเรียที่จะโดนมากกว่าเคมีคำว่าเฉพาะเนี่ยจริงๆมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนอกจากยาเคมีบำบัดฉายแสงแล้วเนี่ยก็จะมีการเรียกว่าปัจจุบันก็คือเป็น targeted therapy เป็นยาพุ่งเป้าครับซึ่งอันนี้มันจะมีความจำเพาะไปอีกว่าออกฤทธิ์เฉพาะแค่ยีนที่มันผิดปกติแค่ตำแหน่งนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย
ครับมันก็จะมีความจำเพาะลงไปมากกว่าเคมีหรือฉายแสงครับแต่ว่าด้วยกลไกการทำลายเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันครับอย่างเคมีก็คือเหมือนเป็นสารเคมีเข้าไปทำให้เกิดเป็นพิษในเซลล์และเซลล์ก็ตายฉายแสงเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆรังสีครับที่ยิงมาเพื่อทำลายแต่ว่ายาพุ่งเป้าเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ก็คือเขาให้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปบล็อกเอนไซม์บางอย่างบล็อกยีนบางอย่างเพื่อไม่ให้มันทำงานแล้วสุดท้ายพอเซลล์ไม่ได้รับสารอาหารหรือไม่ได้รับอะไรบางอย่างที่มันไปบล็อกเนี่ยเซลล์มันก็จะฝ่อตายไปเองมีทั้งฉีดแล้วก็มีทั้งกินครับ targeted therapyจริงๆเนี่ยคือในแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยการรักษาแผนปัจจุบันนะครับเรารักษาโดย evidence base ก็คือเรารักษาโดยมีการทดลองมีหลักฐานการประจักษ์แล้วเนี่ยว่าให้ยาแบบนี้ขนาดเท่านี้จะได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์ได้ผลกับเซลล์มะเร็งชนิดไหนบ้างได้ผลกับมะเร็งอะไรบ้างคือณปัจจุบันเนี่ยคือเรารักษาโดยหลักฐานเชิงประจักษ์ก็คือมีการทดลองตั้งแต่ในสัตว์ทดลองก่อนแล้วก็มาทดลองกับคนแล้วก็เก็บข้อมูลเป็นจำนวนคนไข้ที่เข้าร่วมการรักษาปริมาณมากมายนะครับซึ่งแผนปัจจุบันแน่นอนเรามีข้อมูลอธิบายคนไข้ได้หมดว่าการรักษาเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างสเต็ป1 2 3 4ถ้าผ่านสเต็ปนี้ไปแล้วจะรักษายังไงต่อได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับคือเราสามารถตอบคำถามคนไข้ได้หมดทุกอย่างทางเลือกเนี่ยมันก็มีหลายอย่างตั้งแต่เรื่องของแบบสมุนไพรหรือว่าปัจจุบันก็จะเป็นพวกเอากัญชาอะไรต่างๆมาใช้นะครับบางคนใช้เป็นแบบชีวจิตไปเลยเรื่องของปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องอาหารอย่างเดียวเลยครับซึ่งการทำแบบนั้นนะครับก็คือบางเคสเนี่ยก็อาจจะตอบสนองได้หมอว่าเห็นนะครับหลายๆเคสเนี่ยที่เขาเข้าไปทางเลือกเนี่ยบางเคสก็ Amazing เหมือนกันคือถ้าในทางแผนปัจจุบันเนี่ยเราดูแล้วเขาระยะสุดท้ายแบบนี้อยู่ได้ไม่เกิน 2-3 เดือนแน่นอนอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้แบบผ่านไป 2-3 ปีเราก็ยังเห็นหน้าเขาอยู่แล้วเขาก็ยังแข็งแรงดีโดยที่เขาใช้หลักการรักษาแบบชีวจิตทางเลือกครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยหมอคิดว่าการรักษาทางเลือกครับมันมีข้อจำกัดแล้วก็มีข้อควรระวังมากๆโดยที่เรามักจะไปรักษาตามคำบอกเล่าได้ยินเขาเล่าว่าอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นแค่คำเล่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าเขาพูดหมดแค่ไหนแล้วเราเป็นมะเร็งชนิดนี้มันจะตอบสนองต่อที่ยาสมุนไพรที่เขาให้ไหมคือมันไม่มีคำอธิบายที่เป็นหลักฐานออกมาให้เราแบบได้เคลียร์ชัดเจนครับแต่หมอก็ไม่ได้ห้ามคนไข้ก็คือเราจะให้ข้อมูลกับคนไข้แหละว่าการรักษาแผนปัจจุบันเนี่ยได้ผลยังไงรักษายังไงบ้างแล้วให้เขาไปตัดสินใจเองว่าเขาจะรักษาแผนปัจจุบันไหมนะครับแต่ว่าถ้าเขาจะทิ้งแผนปัจจุบันแล้วไปทางเรื่องอย่างเดียวเลยเนี่ยอันนี้หมอก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการรักษาทางเรื่องเนี่ยเราไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์หรือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่บอกได้ว่ามะเร็งชนิดนี้ต้องรักษาแบบไหนได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ตอบสนองแล้วจะยังไงต่อครับก็คือสามารถไปทางเลือกได้แต่ไม่อยากให้ทิ้งแผนปัจจุบันเนี่ยก็อยากให้ทำควบคู่กันไปด้วยครับ